การทำภาพขาวดำหรือภาพลายเส้นทำได้ง่ายๆครับเลือกไปที่ Layer เมนู Desaturate Color to Gray ลองทำตามในคลิปดูเลยนะครับง่ายๆไม่ถึงนาทีกด Subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ